ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงต่อเนื่องต่อไปจนถึงวันที่3กันยายนนี้ขณะที่ได้ประสานอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมรับมือหากเกิดสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนายสงบสโตนนายช่างโยธาอาวุโสรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงากล่าวว่าในระยะนี้ยังคงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่3กันยายนนี้โดยพื้นที่ชายฝั่งช่วงฝนตกหนักจะมีคลื่นสูงประมาณ3เมตรหรือมากกว่า3เมตรต้องระมัดระวังในการเดินเรือปฏิบัติตามประกาศแจ้งเตือนของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงาที่ห้ามมิให้เรือเล็กที่มีความยาวเรือน้อยกว่า9เมตรออกจากฝั่งไปยังทะเลเปิดในระยะนี้ผู้ควบคุมเรือทุกลำตรวจสอบความพร้อมของตัวเรือเครื่องยนต์เรือตลอดเวลาขณะอยู่ในเรือพร้อมจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ความปลอดภัยประจำเรืออุปกรณ์ช่วยชีวิตอุปกรณ์ดับเพลิงต่างๆและเครื่องมือสื่อสารให้พร้อมใช้งานได้ทุกขณะรวมถึงผู้โดยสารสวมใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลาขณะอยู่ในเรือในเรื่องของคลื่นลมแรงแล้วก็เรื่องของฝนตกหนักที่อาจจะทำให้ในที่ลุ่มต่ำต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดน้ำหลากได้นะครับตั้งแต่วันที่เราแจ้งเตือนมาก็29 30จนถึงวันที่3กันยานะครับในพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยคลื่นก็จะถ้าช่วงที่ฝนตกเนี่ยคลื่นก็จะสูงประมาณ3 เมตรกว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเดินเรือเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ยตอนนี้ก็ทางเจ้าท่าเนี่ยก็ห้ามออกจากฝั่งนะครับในช่วงนี้ก็จนถึงวันที่3นะครับส่วนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ยก็ให้ทางพื้นที่เนี่ยได้มีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์ว่าฝนเนี่ยจะตกลงมาอีก 2-3 วันเนี่ยน่าจะลงหนักกว่าปกติอยู่นะครับผมครับด้านการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรและเครื่องมือในการให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดภัยได้มีการประสานแต่ละอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไว้แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากของจังหวัดพังงาตามประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติประกอบด้วยอำเภอเมืองพังงาคุระบุรีตะกั่วป่าและท้ายเหมืองทีมข่าวสวทพังงาสำนักประชาสัมพันธ์เขต5รายงาน